สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้แม้จะมีการประเมินในแง่ลบหลายประการปูตินซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นชาวแห่งศตวรรษที่ 21 และได้รับคะแนนความนิยมประมาณ 80% จากประชาชนรัสเซียมีนิสัยแปลกๆในการเดินโดยเขาแทบจะไม่ขยับมือขวาเลยแต่จะแกว่งเฉพาะมือซ้ายเท่านั้นขณะเดินโดยการฝึกที่ปูตินได้รับตอนที่เป็นเจ้าหน้าที่ KGB ยังคงเป็นนิสัยติดตัวของเขามาจนถึงทุกวันนี้เขาได้รับการฝึกให้รักษาระยะห่างระหว่างมือขวากับอาวุธที่ซ่อนไว้เพื่อให้สามารถชักปืนได้เร็วที่สุดในสถานการณ์อันตรายนอกจากนี้เขายังมีชื่อเสียงในด้านการมาสายในการประชุมระดับนานาชาติดังที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นสถิติที่แสดงบนหน้าจอในปี 2014 เขาได้ประชุมกับนายกรัฐมนตรีอังเกลา เมอร์เคิลของเยอรมนีสายไป 4 ชั่วโมง 15 นาทีในการประชุมกับนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชินโซอาเบะเขาสายไป 3 ชั่วโมงและในการประชุมกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาสายไป 45 นาทีในการประชุมกับสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักรเขาสายไป 14 นาทีเกี่ยวกับเรื่องนี้สภาคองเกรสของสหรัฐเดอะฮิลวิเคราะห์ว่าการมาสายเป็นประจำของเขาอาจเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การเจรจาของปูตินซึ่งมีพื้นฐานมาจาก KGB นั่นก็คือเป็นเกมทางจิตวิทยาชนิดหนึ่งเพื่อให้ได้เปรียบในการประชุมกับคู่สนทนาอย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับความเข้าใจทั่วไปเขาเกิดในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยมากนักดังนั้นคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นชาญยุคใหม่และสตรองแมนกันค่ะเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 1952 เด็กชายคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์เก่าและทรุดโทรมที่เต็มไปด้วยหนูและแมลงสาบในเมืองเลดิกาสหภาพโซเวียตพ่อของปูตินเป็นอดีตทหารเรือที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสในสงครามโลกครั้งที่ 2 ระหว่างการสู้รบที่เลดิกาส่วนแม่ของเขามีประวัติอันน่าเจ็บปวดที่สมาชิกในครอบครัวและญาติส่วนใหญ่เสียชีวิตหรือสูญหายในสงครามโลกครั้งที่ 2ความจริงแล้วปูตินมีพี่ชาย2 คนแต่พี่ชายคนโตเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็กส่วนพี่คนที่2เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ระหว่างที่เลนินกราดถูกกองทัพเยอรมนีปิดล้อมเลนินกราดถูกกองทัพเยอรมนีปิดล้อมเป็นเวลา 872 วันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ทำให้มีทหารโซเวียตเสียชีวิต 1 ล้านคนบาดเจ็บ 2.5 ล้านคนและพลเรือนเสียชีวิตประมาณ 1 ล้านคนถือเป็นหนึ่งในการสู้รบที่โหดร้ายที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เมื่อเกิดการขาดแคลนอาหารมีการใช้ระบบปันส่วนโดยให้อาหารแก่ทหารที่สู้รบมากกว่าพลเรือนพ่อของปูตินซึ่งเป็นทหารในขณะนั้นแอบนำอาหารที่ได้รับปันส่วนไปให้ลูกชายที่กำลังหิวโหยแต่เมื่อถูกจับได้ลูกชายคนที่2ซึ่งมีอายุเพียง3 ขวบถูกส่งไปยังสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าและที่นั่นเขาก็ป่วยหนักจนเสียชีวิตในที่สุดเหตุผลคือการให้อาหารที่จัดสรรสำหรับทหารแก่พลเรือนซึ่งจะส่งผลต่อกองกำลังรบของทหารหลังจากลูกชายคนที่2เสียชีวิตแม่ของปูตินช็อกและล้มลงและถูกวินิจฉัยว่าเสียชีวิตจึงถูกส่งไปยังสถานที่จัดการศพแต่พ่อของปูตินยืนยันว่าเธอยังมีชีวิตอยู่และขัดขวางการเคลื่อนย้ายแม่ของปูตินฟื้นขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์และรอดชีวิตจากขอบเหวแห่งความตายหลังสงครามคู่สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากก็ได้ปูตินเป็นลูกชายเมื่ออายุมากกว่า40 ปีแล้วอย่างไรก็ตามตอนวัยเด็กปูตินเป็นเด็กมีปัญหาที่ทะเลาะวิวาทกับเด็กคนอื่นในละแวกบ้านทุกวันหลังเข้าโรงเรียนชั้นประถมเขาแทบไม่ทำกันบ้านรังแกเพื่อนร่วมชั้นเรียนและร้องเพลงระหว่างเรียนจึงถูกมองว่าเป็นเด็กมีปัญหาในโรงเรียนพ่อแม่ของปูตินกังวลเกี่ยวกับลูกชายวัยเยาว์คนนี้เสมอโชคดีที่ในช่วงประถมตอนปลายเขาเริ่มตั้งใจเรียนและในเวลานั้นเขาก็หลงใหลสายลับที่เห็นในภาพยนตร์และเริ่มฝันอยากเป็นสายลับด้วยเหตุนี้เองตั้งแต่วัยกลางคนเขาจึงเริ่มฝึกศิลปะการป้องกันตัวของรัสเซียอย่างซัมโบและยูโดและแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ในการต่อสู้อย่างมากจนสามารถชนะการแข่งขันซัมโบและยูโดที่จัดขึ้นที่เลนินกราดในปี 1970 ปูตินซึ่งยังคงมีความฝันที่จะเป็นสายลับได้เข้าเรียนคณะนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเลนินกราดและในปี 1974 ขณะที่ยังเป็นนักศึกษาเขาสมัครเข้า KGB และได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าหน้าที่ฝึกหัดทำให้เขาเข้าใกล้ชีวิตการเป็นสายลับที่เขาต้องการมากขึ้นในช่วงนี้เขาได้พบกับลูมินาปูตินาแอร์โฮสเตสสายการบินผ่านการแนะนำของเพื่อน
หลังจากการคบหากันได้ 3 ปีพวกเขาก็แต่งงานกันในวันที่ 28 กรกฎาคม 1983 และในช่วงฤดูร้อนของปี 1985 ปูตินซึ่งเคยเรียนภาษาเยอรมันที่มหาวิทยาลัยก็ได้ถูกส่งตัวไปเยอรมนีตะวันออกภายใต้สถานะปลอมว่าเป็นล่ามโดยมีภารกิจในการเก็บข้อมูลและดึงดูดบุคคลสำคัญและอยู่ที่เยอรมนีจนกระทั่งปี 1990 เมื่อเยอรมนีตะวันออกถูกผนวกกับเยอรมนีตะวันตกปูตินซึ่งเคยทำงานใน KGB มีชื่อเสียงในด้านการปกป้องความเป็นส่วนตัวของตนเองและครอบครัวอย่างเคร่งครัดจากสื่อและลูกสาวทั้ง2 คนของเขาก็ได้ใช้ชื่อปลอมในการเข้าเรียนที่โรงเรียนด้วยเหตุนี้เองจึงมีคำพูดที่ว่าสิ่งที่ยากกว่าการสืบค้นความลับของประเทศก็คือการสืบข่าวของครอบครัวปูตินและในปี 2013 ชีวิตของเขาก็เปลี่ยนแปลงอีกครั้งเขาหย่าร้างกับภรรยาหลังจากแต่งงานกันมา 30 ปีและเริ่มคบหากับอารีนา คาเบวานักยิมนาสติกทีมชาติของรัสเซียและเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเอเธนส์ปี 2004 ซึ่งอายุน้อยกว่าเขา 31 ปี ตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมาอารีนาดำรงตำแหน่งประธานสื่อมวลชนของรัสเซียที่มีชื่อว่า NMG และมีรายงานว่าเธอได้รับเงินเดือนมากกว่า 3 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าทั้ง 2 คนมีลูกชายด้วยกัน 2 คน ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ The Sun ของอังกฤษรายงานว่าลูกชายคนโตอีวานอายุ 9 ขวบ ส่วนลูกชายคนเล็กวลาดิเมียร์จูเนียร์อายุ 5 ขวบ พวกเขาได้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในคฤหาสน์ขนาดใหญ่ของพ่อใกล้ทะเลสาบวาดาทางตะวันตกเฉียงเหนือของมอสโกส่วนอดีตภรรยาของปูตินหลังจากหย่าเธอก็แต่งงานใหม่กับชายที่อายุน้อยกว่า 21 ปีและปัจจุบันอาศัยอยู่ในรีสอร์ททางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสปูตินเริ่มเข้าสู่วงการเมืองหลังจากกลับจากเยอรมนีเมื่อเขาได้รับการว่าจ้างเป็นที่ปรึกษาด้านกิจการระหว่างประเทศให้กับช็อปชักนายกเทศมนตรีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งของเซนต์ปีเตอร์เบิร์กซึ่งในช่วงเวลานี้เองที่ความสามารถของเขาได้รับการยอมรับในปี 1996 เมื่อช็อปชักพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีคนใหม่พยายามจ้างปูตินอีกครั้งเพราะเห็นความสามารถของเขาแต่ปูตินปฏิเสธข้อเสนอโดยกล่าวว่าเขาถูกแขวนคอยังดีกว่าได้รับรางวัลจากการทรยศแต่แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเมื่อบ้านของเขาเกิดไฟไหม้ในเวลานั้นเขาวิ่งเข้าไปในบ้านที่กำลังไฟไหม้โดยอ้างว่ามีเงิน $5,500 อยู่ในกระเป๋าในขณะนั้นรัสเซียอยู่ในช่วงที่มหาเศรษฐีที่ถูกเรียกว่าโอลิการ์คเริ่มปรากฏตัวขึ้นหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตและการทุจริตที่แพร่หลายแต่เมื่อมีข่าวว่าปูตินเข้าไปในบ้านที่ไฟไหม้เพื่อหาเงินจำนวน $5,500 เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้คนมองเห็นภาพลักษณ์ความซื่อสัตย์ของเขาและความนิยมในตัวเขาก็เพิ่มขึ้นหลังจากนั้นด้วยภาพลักษณ์นี้ปูตินได้รับการว่าจ้างให้ทำงานในแผนกบริหารทรัพย์สินของประธานาธิบดีเยลซินและในเดือนกรกฎาคม 1998 เขาได้ขึ้นเป็นหัวหน้า FSB ซึ่งเป็นหน่วยงานสืบราชการลับที่สืบทอดมาจาก KGB 1 ปีต่อมาในเดือนสิงหาคม 1999 เยลซินแต่งตั้งเขาให้เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการนายกรัฐมนตรีและแนะนำปูตินว่าเป็นผู้สืบทอดของตนในความเป็นจริงแล้วมีข้อตกลงระหว่างประธานาธิบดีเยลซินและปูตินเยลซินซึ่งเป็นประธานาธิบดีเกือบแน่นอนว่าจะต้องติดคุกหลังจากพ้นตำแหน่งด้วยข้อหาไร้ความสามารถและทุจริตจึงขอการคุ้มครองความปลอดภัยจากปูตินและเมื่อปูตินยอมรับเขาจึงกลายเป็นผู้สืบทอดของเยลซินปูตินสอบแทนเยลซินด้วยการให้ความคุ้มครองแก่เขานอกจากนี้ยังมีรายงานว่ามหาเศรษฐีโอลิการ์คเห็นด้วยกับการที่ปูตินจะเป็นประธานาธิบดีเพราะพวกเขาคิดว่าจะสามารถควบคุมปูตินได้ตามใจชอบซึ่งในขณะนั้นปูตินยังไม่มีอิทธิพลมากนักเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 1999 เยลซินลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีและปูตินได้รับการแต่งตั้งเป็นรักษาการประธานาธิบดีและต่อมาในปี 2000 เขาชนะการเลือกตั้งและเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีรัสเซียอย่างเป็นทางการหลังจากชนะการเลือกตั้งอีกครั้งในปี 2004 ตามรัฐธรรมนูญรัสเซียที่ไม่อนุญาตให้ประธานาธิบดี 3 สมัยติดต่อกันเขาจึงสนับสนุนเมเวเดฟรองรัฐมนตรีในขณะนั้นเป็นประธานาธิบดีตัวเองรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากนั้นในปี 2012 เขาลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกครั้งและชนะด้วยคะแนนเสียง 64% 6 ปีต่อมาในปี 2018 เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีอีกครั้งด้วยคะแนนเสียง 76%
ในปี 2020 เขาจัดให้มีการลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่ระบุว่าประธานาธิบดีมีวาระ 6 ปีและดำรงตำแหน่งได้ 2 สมัยเพื่อเปิดทางให้เขาเป็นประธานาธิบดีตลอดชีวิตและในการเลือกตั้งในปี 2024 เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีอีกครั้งด้วยคะแนนเสียง 87.28% มาในส่วนของทรัพย์สินกันบ้างค่ะตามรายงานของ Moscow Times ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี 2024 รายได้ของประธานาธิบดีปูตินในช่วงปี 2018-2024 มีจำนวน 67.6 ล้านรูเบิลหรือประมาณมากกว่า 23 ล้านบาท ซึ่งรวมถึงเงินเดือน เงินฝากในบริษัทหลักทรัพย์และธนาคาร เงินบำนาญทหารและพลเรือน และรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์ นอกจากนี้เขายังเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ขนาด 77 ตารางเมตรในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กโรงจอดรถขนาด 18 ตารางเมตรและอพาร์ตเมนต์เช่าของรัฐบาลขนาด 153.7 ตารางเมตรในมอสโกอย่างไรก็ตามบิลเบอร์เดอร์ที่เคยรู้จักในฐานะนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่ที่สุดในรัสเซียได้กล่าวต่อคณะกรรมาการตุลาการวุฒิสภาของสหรัฐในปี 2017 ว่าเขาได้ประเมินทรัพย์สินของประธานาธิบดีปูตินไว้ที่ราว 200,000 ล้านดอลลาร์และในปี 2022 อีลอน มัสก์มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกที่มีทรัพย์สิน 260,000 ล้านดอลลาร์ได้กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ Business Insider เมื่อเดือนมีนาคม 2022 ว่าเขาเชื่อว่าปูตินร่ำรวยกว่าเขามากหน่วยงานสืบสวนสอบสวนที่เน้นการเปิดโปงการทุจริตของเจ้าหน้าที่ระดับสูงเปิดเผยว่าประธานาธิบดีปูตินมีบ้านพักลับในแคว้นคาลาเลียทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียใกล้กับชายแดนฟินแลนด์โดยบ้านพักนี้ประกอบด้วยบ้านสมัยใหม่3หลังลานจอดเฮลิคอปเตอร์2แห่งท่าเรือและเรือยอชต์หลายลำฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาเท้าฟาร์มโคนมและน้ำตกส่วนตัวซึ่งทั้งหมดครอบคลุมพื้นที่กว่า4ตารางกิโลเมตรนอกจากนี้อเลเซย์นาวานีผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียที่เสียชีวิตเมื่อต้นปียังได้เปิดเผยถึงคฤหาสน์หรูมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์ใกล้เมืองตากอากาศของรัสเซียริมทะเลดำด้วยแม้จะมีการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้แต่ปูตินยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างสูงจากประชาชนชาวรัสเซียเนื่องจากเขาได้จัดระเบียบความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มโอลิการ์คคือกลุ่มมหาเศรษฐีที่เกิดขึ้นมาจากการทุจริตหลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตกับเจ้าหน้าที่รัฐและได้ปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับที่ดินภาษีและแรงงานซึ่งอยู่ในสภาพย่ำแย่หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตทำให้เกิดการบริหารประเทศและวางรากฐานของรัสเซียในปัจจุบันนอกจากนี้โชคดีในช่วงที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีราคาน้ำมันและวัตถุดิบอื่นๆได้เพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้เศรษฐกิจของรัสเซียฟื้นตัวขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่เขาเข้ารับตำแหน่งราคาน้ำมันในปี 2000 อยู่ที่ประมาณ $20 ต่อบาร์เรลและเพิ่มขึ้นเป็น$140ในปี 2008 ตามสถิติของธนาคารโลกผลิตมวลรวมภายในประเทศ GDP ของรัสเซียในปี 2000 อยู่ที่$1 ล้านแต่ 8 ปีต่อมาเพิ่มขึ้นเป็น$3 ล้านและก่อนสงครามยูเครนเพิ่มขึ้นเป็น$5.327 ล้านดังที่ท่านทราบปัจจุบันรัสเซียกำลังทำสงครามกับยูเครนและถูกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจจากชาติตะวันตกแม้จะเป็นเช่นนั้นแต่สถิติของ IMF เศรษฐกิจของรัสเซียคาดว่าจะเติบโต 3% ในปี 2023 และประมาณ 2.6% ในปีนี้โดยมีอัตราการว่างงานอยู่ที่ 2.4% ซึ่งถือว่าแทบจะเป็นศูนย์แม้จะอยู่ในภาวะสงครามแต่กลับมีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงกว่าประเทศสำคัญในโลกตะวันตกอย่างมากปัจจุบันรัสเซียและจีนกำลังพยายามสร้างระบบเศรษฐกิจที่เป็นอิสระแยกจากตะวันตกนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าระบบหลายขั้วที่กำลังถูกพูดถึงมากในปัจจุบันมูลค่าการค้าระหว่างจีนและรัสเซียในปี 2023 อยู่ที่ 240.1 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 26% จากปีก่อนหน้าจีนและรัสเซียกำลังขยายความร่วมมือในด้านพลังงานเช่นก๊าซในขณะเดียวกันเขาพยายามสร้างระบบการชำระเงินอิสระเพื่อทดแทนระบบการชำระเงินระหว่างประเทศที่นำโดยดอลลาร์โดยมีกลุ่ม BRICS ซึ่งประกอบด้วยประเทศบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้เป็นศูนย์กลางเมื่อปีที่แล้วกลุ่ม BRICS ได้รับซาอุดิอาระเบียอิหร่านอียิปต์อาร์เจนตินาเอธิโอเปียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าเป็นสมาชิกใหม่6ประเทศและกำลังสร้างระเบียบโลกใหม่ในปัจจุบันกล่าวคือแม้ว่าตามคำกล่าวอ้างของชาติตะวันตกจะมองว่ารัสเซียมีการถดถอยของประชาธิปไตยแต่ประชาชนชาวรัสเซียกลับมองว่าในช่วงการปกครองของปูตินประเทศที่อยู่ในความวุ่นวายหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตได้กลับสู่ภาวะปกติอีกครั้งเศรษฐกิจฟื้นตัวปูตินถูกมองว่าเป็นผู้ที่สร้างรัสเซียแข็งแกร่งขึ้นมาใหม่เพื่อต่อต้านภัยคุกคามท
ทหารของสหรัฐและชาติตะวันตกแน่นอนว่าการประเมินผลงานของเขายังคงต้องรอให้ประวัติศาสตร์ได้ทบทวนและประเมินใหม่อีกครั้งในอนาคตอันไกลและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและสนับสนุนมาโดยตลอดพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ